ต่อรอบที่สองนะคะบรรยากาศตอนนี้นั่งมาได้สักประมาณ5วินาทีก็จะเห็นน้ำแข็งก็เริ่มจะหมดไปแล้วนะคะจะเข้าสู่น้ำอย่างเดียวแต่ระยะไกลๆนี่เราก็จะเห็นเป็นน้ำแข็งเยอะมากเกาะเป็นก้อนเป็นต้นไม้เป็นปริยาไร้ใบนะคะน้ำแข็งก็มีมากกว่าที่เกาหลีหน่อยนึงเกาหลีมันจะเป็นแผ่นกระจกบางๆแต่ที่นี่จะเป็นก้อนเห็นได้ชัดเอาไปทำน้ำแข็งใส่น้ำเขียวน้ำแดงเฮลบอยอร่อยน่าดูนะคะสำหรับการทัวร์นั่งเรือในวันนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่ในสโนว์บอร์ดซึ่งเราก็จะมานำเสนอต่อไปเราจะให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆจนกว่าเรือจะขึ้นฝั่งนะคะเห็นว่าเรือก็วิ่งด้วยความเร็วพอประมาณก็คือไม่เร็วมากไม่ช้ามากนะคะตัวช่วงตรงนี้ก็จะเห็นว่าไม่มีน้ำแข็งแล้วจะเป็นน้ำปกติแต่น้ำนี่จะเย็นมากเย็นแบบน้ำแข็งละลายนะคะน้ำแข็งเนี่ยมันลงมาจากทั่วโลกเลยเนี่ยเพราะว่าตอนนี้ไหลมาตามน้ำเป็นก้อนๆอย่างนี้มากกว่าแล้วพอมันเป็นเนี่ยมันก็เหมือนกับตันแล้วอันนี้ก็เป็นแผลในเรือก็เต็มไปด้วยผู้คนนะคะเป็นเรือที่มีนักท่องเที่ยวนะคะมาดูก้อนน้ำแข็งเพราะมันไหลมาเป็นก้อนเนี่ยมันไม่ใช่วิวดีมากนี่ขนาดถ่ายผ่านกระจกนะคะยังไม่ได้ขึ้นข้างบนเลยเท่าที่ดูก็โอเคค่ะแค่นี้ก่อนนะ